ปรบมือให้คุณตีด้วยครับเอาละครับแผนการเรียนของเราลูกนะครับว่าไปเลย
โอ้โหเสียงปรบมือดังสนั่นครับ ขออีกได้นะครับ แล้วเราก็จะเล่นเพลงเดิมนี่แหละเพราะเราเตรียมมา ถือว่าปีละเพลงใช่ไหมปีละเพลงถ้าจะออกงานเมื่อไหร่บอกล่วงหน้า6 เดือนนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกทีให้กับผู้ว่าของเราเองครับนี่ทีนี้อย่าเพิ่งไปบังเอิญมีของพิเศษอยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นผู้ปกครองของน้องหลานคนนี้เป็นรูปวาดจะเรียนเชิญคุณพีระที่เป็นคนวาดรูปนะครับมอบให้คุณป้าด้วยครับเป็นที่ระลึกครับ